ตี๋ยวในตำนานแบบร้านเราชมไม่ไปแล้ว แหลกของแท้ขายดีไม่ขายดียังมาขายเลยตรงนี้เดินมาเอ็งดูไอ้วัดยวนใช่ไหมแต่งงาน ก็ไปอยู่ตรงไหนก็ต้องเป็นตรงนั้นแหละแล้วก็เราจะซื้อกระดาษ